ยาเบื่อนี่ก็ซื้อจากร้านทุกอย่าง20นะครับก็เอามาวางตามมุมนี่นะครับหนูมาแทะมากินแล้วมันก็วิ่งไปตายที่อื่นนะครับสวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธีการป้องกันหนูกัดสายไฟหน้ารถยนต์นะครับก็โดยทั่วไปนะครับถ้ารถของเราเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานจอดไว้นานๆนะครับหนูจะชอบมาอยู่อาศัยนะครับแล้วก็จะมาทำรังแล้วก็คลอดลูกหน้ารถด้วยก็มีนะครับอย่างรถคันนี้นะครับเรามาดูนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับอันนี้คือขี้หนูนะครับหนูก็ขึ้นมาอยู่อาศัยมันก็มาขี้นะครับมีขี้อยู่แถวๆนี้ได้นะครับเนี่ยในนี้ก็มีขี้อยู่ไปก็ผมก็จะมาบอกวิธีการป้องกัน9วิธีนะครับเรามาเริ่มเลยนะครับอันดับที่1นะครับเราก็หาลูกเหม็นมาใส่นะครับลูกเหม็นเราก็อาจจะมาโยนไว้แถวนี้หรือว่าตามซอกตามมุมนี้นะครับโดยเราอาจจะใส่ถุงผ้านะครับแล้วก็มัดไว้นะครับหรือว่าถุงที่มันเป็นตาข่ายอะไรก็ได้นะครับแล้วก็โยนไว้ตามซอกตามมุมนี้นะครับ2นะครับก็คือใช้ยาเบื่อหนูนะครับก็อย่างอันนี้ผมก็ใช้ยาเบื่อนะครับยาเบื่อนี่ก็ซื้อจากร้านทุกอย่าง20นะครับก็เอามาวางตามมุมนี่นะครับหนูมาแทะมากินแล้วมันก็วิ่งไปตายที่อื่นนะครับบางทีมันก็อาจจะตายในนี้ก็ได้นะครับถ้าเราใช้ยาเบื่อเราก็ต้องหมั่นเช็คดูนะครับว่ามันมีซากหนูตายในนี้หรือเปล่านะครับแล้วเราก็กำจัดทิ้งนะครับ3นะครับก็คือทำความสะอาดนะครับหมั่นล้างหน้ารถนี้นะครับทำความสะอาดเช็ดให้สะอาดนะครับพอมันสะอาดแล้วหนูก็คิดว่ามันสะอาดแสดงว่ามีคนอยู่หรือมีอะไรอยู่ในนี้หนูก็จะไม่เข้ามานะครับวิธีที่4นะครับก็คือเปิดฝากระโปรงรถทิ้งไว้อย่างนี้นะครับถ้าเราจอดในโรงรถหรือในบ้านแล้วก็เปิดฝากระโปรงทิ้งไว้ให้มีแสงสว่างเข้าอย่างนี้มันไม่มีที่มืดมันไม่เหมาะที่จะอยู่นะเพราะว่าหนูมันจะชอบอยู่ที่เงียบๆสงบนะครับแต่ว่าถ้าเราเปิดเนี่ยมีแสงสว่างเนี่ยหนูก็จะไม่เข้ามานะครับวิธีที่5นะครับคือเอาพริกป่นเนี่ยผสมกับน้ำนะครับแล้วก็ใส่สเปรย์นะครับแล้วก็ฉีดนะครับฉีดตามบริเวณทั่วๆไปในฝากระโปรงนะครับวิธีนี้นะครับก็อย่างอันนี้นะครับใครที่ใช้ใบก้อนเขียวหรือว่าอันนี้เป็นกำจัดมดปลวกแมลงมันมีสเปรย์ที่กำจัดหนูด้วยนะครับก็เอาแบบไปซื้อมาเราซื้อมาแล้วก็ฉีดนะครับฉีดเนี่ยแล้วก็ฉีดตามซอกตามมุมนี้นะครับฉีดได้เลยนะครับแล้วก็ฉีดทิ้งไว้เลยนะครับการมดปลวกแมลงก็ได้การหนูก็ได้นะครับพอหนูเข้ามามันเหม็นมันก็จะไม่กล้าเข้ามานะครับวิธีที่6นะครับก็คือใช้เครื่องไล่หนูนะครับเราอาจจะซื้อเครื่องไล่หนูนะแล้วก็เอามาวางไว้ตามจุดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเครื่องไล่หนูเนี่ยมันจะมีสัญญาณมีเสียงวีดนะหนูเข้ามามันกวนประสาทหนูก็จะไม่มาอยู่นะครับวิธีที่7ก็คือเราย้ายที่จอดรถนะครับวิธีนี้ถ้าสมมติเราใช้วิธีอื่นๆแล้วมันไม่ยอมไปนะมันยังมาอยู่แล้วก็อาศัยขยับรถจากตรงเนี้ยไปจอดตรงนู้นจอดสัก 2-3 วันแล้วก็ขยับมาจอดในนี้อะไรเงี้ยพอหนูมาหนูไม่เจอหนูก็จะย้ายไปอยู่ที่อื่นอะไรอย่างนี้นะครับวิธีที่8ก็คือเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับเอาหมาแมวคอยมากำจัดนะครับอย่างบ้านผมเนี่ยมันจะมีแมวอยู่ตัวหนึ่งนะพอช่วงสายๆบ่ายๆค่ำๆมันก็จะมาเฝ้าตรงเนี้ยหรือบางทีแมวมันก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยมันก็จะมาอยู่ใต้ท้องรถจะมาอยู่ตรงล้อรถอย่างเงี้ยมันก็คอยดักจับหนูนะครับวิธีสุดท้ายนะครับก็คือใช้แผ่นตะแกรงนะครับเหมือนรูปนี้นะครับตะแกรงพลาสติกหรืออะไรก็ได้นะครับเป็นตะแกรงเหล็กก็ได้มาปิดนะครับปิดข้างล่างนี้แถวใต้กระโปรงรถนะครับปิดให้หมดตรงโดยเฉพาะอย่างรถวิโก้รุ่นนี้มันก็จะมีรูตรงนี้ออกมาข้างๆตรงนี้นะครับก็เอาตะแกรงปิดไม่ให้มีรูเข้ามาในนี้นะครับเพราะว่าถ้ามีแล้วหนูก็จะเข้ามาอยู่อาศัยในนี้ได้นะครับครับอันนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันหนูเข้ามากัดสายไฟรถนะครับ
ถ้าเราไม่ป้องกันไว้หรือไม่หมั่นดูเช็คดูนะครับบางทีหนูอาจจะเข้ามากัดสายไฟหรือท่อน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นะครับเนี่ยอย่างท่อพวกเนี้ยหนูมันก็กัดได้นะฟันหนูเนี่ยสุดยอดมากนะครับมันกัดเหล็กได้นะเหล็กบางชนิดที่มันไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะเราถ้าเกิดว่ามันมากัดเนี่ยอันตรายก็คือเออน้ำมันเบรกมันรั่วนะครับมันรั่วแล้วเวลาเราขับไประหว่างทางเนี่ยไม่มีน้ำมันเบรกเราเบรกแล้วเบรกไม่ได้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็หมั่นเช็คนะครับอย่างรถผมเนี่ยเคยเจออยู่ครั้งหนึ่งนะครับคือหนูกัดสายไฟนะครับบริเวณเนี่ยนี่นะครับเนี่ยผมเคยโดนกัดนะเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้คือโดนกัดนะครับตอนนั้นผมโดนรถผมจอดทิ้งไว้นานๆหนูก็เข้ามากัดสายนี้นะครับอันนี้คือสายไฟหลอดไฟข้างนี้นะครับเป็นหลอดไฟข้างนี้โดนกัดเสร็จผมก็ไปให้ช่างเขาเช็คดูนะครับว่าทำไมไฟดับเขาก็เลยไล่ตามสายนะครับก็เจอจ้าเอ๋นะครับสายขาดตรงนี้นะครับก็คือหนูกัดนั่นเองนะครับก็เราก็คอยหมั่นเช็คหมั่นดูนะครับโดยเฉพาะรถที่จอดไว้ที่บ้านเฉยๆนะครับจอดไว้นานๆทีใช้ครั้งหนึ่งนะครับโอเควันนี้ก็นำเทคนิควิธีการป้องกันหนูกัดสายไฟหน้ารถมาให้ทุกท่านนะครับใครที่เจอปัญหานี้ก็ลองเช็คหรือว่าลองใช้วิธีนี้ไปป้องกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ